แอคชั่นน้องๆนักแสดงทีมงานจริงเป็นคนที่ซับซ้อนคนหนึ่งสำหรับเราเขาจะไม่ได้มาแค่อองแต่จริงๆเขาจะเป็นคนที่ซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นตอนเขาเขียนหนังสืออยู่หรือแม้แต่ตอนที่เขาไปพบเจอผู้คนที่เป็นแบบศิลปินมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบว่าอยู่กับตัวเองเพราะว่ามันก็ต้องใช้สมาธิในการทำงานสูงเนาะคิดไม่ออกมันก็เลยแบบว่าเคาะไปของอันนี้ที่สองเพียงแค่คิดเธอนี่ลูกคอมาเลยโอ้ยร้อนได้ดีโอ้ยสุดๆนะจัดคิมเป็นตัวละครที่สร้างสีสันตัวละครหนึ่งเป็นผู้ช่วยบอกเนาะซึ่งก็จะมาเป็นคนที่ตามงานของคุณคิมตลอดเวลาซึ่งตัวละครตัวนี้เราเอามาจากในชีวิตจริงเลยแหละการตามงานอะไรพวกนี้จริงเราก็จะมาสร้างสีสันให้กับซีรีส์ที่มีอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่มีเลยแต่เอากาแฟมานี่กาแฟเป็นแก้วมาทางโน้นเลยของแก้มบ้างขึ้นมาที่หน้าโอเคครับเอาเลยครับหมดเวลาแล้วเราก็ต้องกลับบ้านเป็นไงบ้างครับคุณวันนี้อะครับผมเจ็บครับขอบประตูฮะแล้วก็โดนสกูตเตอร์กระแทกขอบเป็นไรบ้างครับโอ้ยอะไรผมรบกวนเลื่อนหน้าต่างนี้หน่อยมาเพราะว่าเสียงมันเข้าเจ็บบอกหมาอะไรบอกเล่นฉากแอคชั่นกันมาไม่บอกว่าซีนไหนมันเป็นความแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันเหรอเนาะพี่ตินดีใจมากเลยครับกับเหตุการณ์นี้ผมไม่ถนัดพอจริงๆนะครับพี่บัวเนี่ยครับผมมีพอดมาเสนอพี่บัวเพียบเลยนะจีนะปัดทิ้งจีนะได้เริ่มกับพี่บัวก่อนเล่นโดยคุณพี่ฟองเขามาเล่นเป็นบก.พี่บัวคือบก.บริษัทผมรู้สึกว่าคนที่จะเป็นบก.ได้เขาก็ต้องเป็นนักเขียนมาก่อนผ่านอันนี้มาก่อนเราเนาะไม่มีทางมองได้แบบเดียวกับพี่บัวซึ่งพี่บัวเขาพูดอะไรมาคิดอะไรมาความจริงแล้วอ่ะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับทางสำหรับพิมพ์เองจริงๆแบบนั้นจริงๆอะไรเป็นคนบริหารใช่ก็คือเป็นคนที่เห็นภาพใหญ่ภาพรวมอะไรอย่างนี้เสือไงเสือขย่ำใครขย่ำชีเอาสมพอเราเห็นเรื่องเห็นธีมเห็นรายละเอียดต่างๆแล้วอะคือเรารู้อยู่แล้วว่าสเกลของซีรีส์ในการถ่ายทำอะมันใหญ่มากแล้วก็มันใหญ่กว่าทุกๆชิ้นงานที่เราเคยทำมามันเป็นเหมือนการเติบโตของ The Hub House ด้วยที่เราแบบเพิ่มเลเวลการทำงานของเราขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอยากให้เห็นกระบวนการในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็เลยจะดูมีสเกลที่ใหญ่ขึ้นผิดปกติจริงๆอยากให้คนเห็นบรรยากาศคร่าวๆของการแคสติ้งอย่างพี่เอิร์ธออสการ์อย่างเงี้ยเขาเก่งมากในการที่จะแบบช่วยบิวให้มันดูเป็นสถานการณ์การแคสติ้งจริงๆอะไรเงี้ยเรามีแขกรับเชิญด้วย EP นี้ก็ขอบคุณมากทั้งหนังหน้าโรงแล้วก็ก้าวหน้าเทอร์โบมาสร้างสีสันแล้วก็ทำให้บรรยากาศการแคสติ้งมันดูจริงมากขึ้นเนาะมีผมไม่จริงๆ EP 1มีผมมีโอ้ซีนคนอลังการสุดเลยคุณมาพูดอย่างนี้เป็นฉากแคสติ้งครั้งแรกที่นับสิบกับซีนเจอกันให้ความหล่อของคุณนับสิบเท่าไหร่คะก็ต้องสิบอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ให้คนดูคนตัดสินอีกทีละกันว่าถูกใจคนนี้หรือเปล่าสวัสดี
ครับผมซักอายุ20 ปีเรียนอยู่คณะธุรกิจระหว่างบริหารระหว่างธุรกิจประเทศระหว่างบริหารเดียวบริหารธุรกิจระหว่างขึ้นไปบนห้องของคุณอยู่นี้ขึ้นไปบนห้องของคุณนี้ฝั่งนี้รู้สึกยังไงฮะก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าสิ่งนั้นรู้สึกว่าได้ลองเล่นเนี่ยมันใช่ตัวทับสิทธิ์หรอวะแต่จริงๆแล้วมันเป็นบทในละครซ้อนละครของมันอีกทีนึง คือตอนคว้าคือไม่มีการให้สู้ให้เสียคือคว้าเลย ไม่มีคิวไม่มีอะไรเลยนะคือตกใจแหละเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาไม้ไหน เราไม่รู้ว่าเขาคือใครด้วยซ้ำตอนแรก กำลังจะสร้าง ก็จะไปชีก็นักสิบจะสร้างสิ่งประทับใจด้วยไงแล้วมันแบบจังหวะลงตัวดีจุดสนใจขึ้นมานิดนึงอ่ะ สนใจหนักเลยนี่คือรักใช่ไหมหรือแค่ใจหักมุมเกิดอาการตกหลุมเหมือนความฝันฮู้ฮู้ได้อยู่แปลว่า ไม่ได้จ้าบ้าจริงไม่เชื่อเลยเหรอคะพี่หนิง ตอบที่เขามา3 กล่องแล้วก็เข้าลงไปนี่เลยที่หน้าหาทำโดนบังคับมา3 กล้องอะไรบ้างเนี่ยC1/16 คัด2เทค1ดีมากสปีดแอคชั่นจะยังไม่เสร็จเลย เป็น EP แรกเราก็อยากให้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทั้ง7ตัวละครครบเราก็พยายามใส่ทุกตัวละครลงไป แล้วก็เล่าความสัมพันธ์คร่าวๆของมันความที่พอคนมันเยอะขึ้นการแบ่งให้ทุกตัวละครมันแบบให้มันเด่นเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นความยากตรงนี้ด้วย การโปรโมทเพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายข้อการโปรโมทเพิ่มเติมอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ให้มันหยุดก่อนใช่ปะถ่ายมาดีเลยอ่ะครับ มีบารมียิ่งยืนนานชัยมังคารังพระวันตุเมเอหิจงมาเอหิจงมาเอหิจงมา สวัสดีครับตอนนี้พบกับบรรยากาศบวงสรวงภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องจุ่มจิมที่ริมบึง จริงๆบวงสรวงเป็นซีนแบบไม่ต้องมีก็ได้ อยากจะมีแค่นั้นเองก็เลย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบว่าอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศแหละกว่าจะได้ซีรีส์เรื่องหนึ่งมันยากลำบากมากแค่ไหนหรือมันต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ซึ่งมันก็จะมีความยากตรงที่ทุกคนก็จะต้องถือธูปแล้วก็ไหว้กันเนาะนักแสดงก็จะมีธูปควันเข้าหน้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วซึ่งบางทีเรายังคัดไม่ได้อย่างเงี้ยนักแสดงก็จะต้องทนร้อนทนดมธูปกันไปอะไรอย่างเงี้ยคิดว่านักแสดงก็คงเหนื่อยก็ต้องขอบคุณที่ทนลำบากด้วยกันแต่ว่าก็ได้ภาพที่สวยงามอย่างที่ต้องการแล้วก็เรทนั่นเอง วันนี้จะเป็นฉากคอมเมดี้นะครับของตั้มมาดิฟฟี่คือเขาจะล้มเราจะเซฟพี่ข้างนี้พี่ข้างนี้ลองดูเฮ้ยเผาอยู่ไหนวะ เฮ้ยน้องขึ้นมาแล้วลงไปแล้วฮึบ ดึงไหนได้ไหมทางข้างล่าง แกนี่อะไรวะเนี่ย ลงเท้า โคตรเท่เลยอ่ะ
นไปกับพี่ไหมจ้าน้องขา แค่ขึ้นก็เป้าขาดแล้วอะ เราออกแบบให้ตัวละครทิฟฟี่เป็นสาวเท่สาวคูลเนอะซึ่งการขับรถไบเกอร์ก็เป็นอะไรที่เราอยากเห็นว่าเขาสามารถที่จะแบบทำในสิ่งนี้ได้โซ่เนี่ยที่เราเป็นทิฟฟี่เนี่ยไม่สามารถขับรถไบเกอร์ได้รถใหญ่ขนาดนี้เลยอย่างเงี้ยทำยังไงดีวะแต่ก็คุยกันว่ามันก็คงต้องใช้สแตนด์อินไม่สังเกตก็จะไม่เห็น แต่ถ้าสังเกตก็จะเห็นว่าไม่ใช่นะคะลืมกระเป๋ามาแล้วนี่ขึ้นไปข้างบนนะไปด้วยความที่ EP 1 เราจะได้เห็นชัดๆเลยเนอะว่าทุกซีนแทบจะมีตัวละครเยอะหมดซีนที่ต้องใช้จำนวนคนเยอะมากมายมหาศาลเลยอะไรเงี้ยมันก็คือเรียกว่ายากถามว่ายากไหมยากกว่าที่เคยทำมาเลยจริงๆเหมือนก้าวกระโดดแบบประมาณนึงเหมือนกันแบบในการทำจากเรื่องก่อนมาเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดพยายามทำการบ้านเยอะขึ้นในแต่ละอย่างเพื่อให้ direction มันแบบตรงที่สุดแล้วก็ให้คนอื่นรู้ว่าเราต้องการอะไรมากที่สุดกับทีมงานคนอื่นซึ่งทีมงานคนอื่นก็จะต้องไปทำการบ้านในส่วนนั้นมาอะไรเงี้ยยากนะเพราะว่ามันก็หลายๆฉากก็เกินเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบคาดคิดไว้เยอะมันไม่ได้ผ่านไปง่ายๆเลยแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดีเรื่องจากทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนแบบก็พยายามทำอย่างเต็มที่ซึ่งก็ตรงนี้แหละที่ทำให้มันแบบผ่านไปได้อย่างเหน็ดเหนื่อยครับ